วิญญาณดาบแดงจริงทำไมถึงต้องรออาวุธลับของตัวจริงนั้นจะเก่งแค่ไหนต้องรอมาหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปดูสกิลอาวุธลับกันเลยดีกว่าว่าทำไมตัวจริงนั้นถึงต้องรออาวุธลับนะคุณผู้ชมและสำหรับคุณผู้ชมที่กำลังมองหาร้านลับเติมเกมราคาถูกปลอดภัยไม่รีฟันเปิดบริการตลอด24ชั่วโมงเติมถูกเติมไวผมขอแนะนำร้านจอนชาวไร่เลยนะครับและอย่าลืมมาบอกว่ามาจากช่องลุงลิงด้วยนะครับเผื่อจะได้โค้ดส่วนลดเพิ่มเติมด้วยนะสำหรับวันนี้นะครับผมเนี่ยก็จะพาคุณผู้ชมมาดูอาวุธลับของจริงก่อนที่จะเข้าเซิร์ฟเวอร์ไทยว่าตัวของอาวุธลับจริงเนี่ยมันจะทำให้ตัวจริงนั้นเก่งขึ้นแค่ไหนแล้วตัวอาวุธลับเนี่ยจะทำให้ตัวจริงนั้นโดดเด่นมากขึ้นมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวคลิปนี้เรานะครับจะให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ดูกันก่อนเลยเพราะว่ามันอาจจะทำให้เราเนี่ยแบบเห็นสกิลได้ก่อนแล้วจะได้ดองเพชรอะไรไว้รอในส่วนของอาวุธลับตัวจริงได้นั่นเองเนาะสำหรับในส่วนของอาวุธลับนะครับก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เลยกล่องดาบเจาะตะวันนะครับสำหรับเจ้าอาวุธลับตัวนี้เนี่ยตอนสกิลที่เราปลด6ดาวม่วงได้แล้วนะครับเงาวิญญาณไล่ล่าเนี่ยสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับเมื่อสร้างความเสียหายเพิ่มเติมจะลบล้างนะครับบัฟ1อย่างจากเป้าหมายหากเป้าหมายนะครับไม่มีบัฟเนี่ยจะทำให้เป้าหมายนะครับติดสถานะสตันเนี่ยเพิ่มเป็นระยะเวลา 1.5 วินาทีในส่วนของสตันนะครับสามารถใช้งานได้สูงสุด1ครั้งในระยะเวลาภายใน6วิต่อเป้าหมายเดียวกันนั่นเองนะครับหมายความว่าในสกิลตัวนี้เนี่ยถ้าเรายิงซ้ำที่ตัวเดิมนะครับมันจะสามารถสตันได้ทุกๆ6วินั่นเองนะครับสำหรับสกิลความเสียหายเพิ่มเติมก็จะเป็นสกิลที่มีดาบลงหัวนั่นแหละนะครับนี่แหละสกิลมันก็จะเป็นแบบนี้เลยนะสำหรับตอน6ดาวผมก็มองว่ามันก็เป็นสิ่งที่ดีเลยนะครับเพราะว่ามันสามารถที่จะแบบว่าลบบัฟ1อย่างออกจากเป้าหมายเลยซึ่งในเกมเนี้ยบัฟอะมันจะมีแบบไม่เยอะมากนะครับถ้าไม่ได้เจอทีมแสงดังนั้นเวลาเขามีบัฟอะไรดีๆเนี่ยมันสามารถที่จะตัดออกไปได้แบบง่ายๆเลยในการแบบเพิ่มป้องกันอะไรแบบเนี้ยเวลาสกิลนี้โดนไปเขาก็จะโดนลบบัฟออกไปนะครับถือว่าเป็นสิ่งที่ดีเลยนั่นเองเนาะและในส่วนของสกิลต่อมานะครับเป็นสกิลที่2ตอน6ดาวแดงมีผลเนี่ยสกิลนะครับในส่วนของอันติเมตเนี่ยจะมีการลบโล่ของเป้าหมายหลักนะครับและป้องกันเนี่ยไม่ให้เป้าหมายนะครับได้รับโล่ใหม่เป็นระยะเวลา9วินาทีจะอยู่ในพื้นที่ของตัวสกิลเนี่ยหรือไม่ก็ตามถ้าตัวจริงได้ปล่อยสกิลนี้ไปแล้วนะครับมันจะทำให้เป้าหมายเนี่ยโดนลบโล่เลยถึงแม้ว่ามันจะไม่อยู่ในระยะนะมันก็จะทำการลบแล้วก็มีการป้องกันไม่ให้เพิ่มโล่ใหม่เนี่ยเป็นระยะเวลา9วิซึ่งอันติเมตของตัวจริงนั้นน่ะมันกลางสามเหลี่ยมค่อนข้างที่จะไม่กว้างเท่าไหร่นะครับอันนี้มันก็เลยอาจจะไม่มีผลมากแต่พออาวุธลับเจ้าตัวนี้มานะครับบอกเลยว่าสายฮิลโล่สายเพิ่มโล่อะไรแบบเนี้ยมันจะทำอะไรเจ้าสกิลนี้ไม่ได้แล้วถึงแม้จะไม่อยู่ในอาณาเขตที่เจ้าตัวจริงเนี่ยมันทำการกลางไว้ก็จริงเนี่ยมันก็ไม่สามารถที่จะทำได้เหมือนกันนะครับนั่นหมายความว่ามันปรับเปลี่ยนสกิลอัลติเมทเนี่ยให้ครอบคลุมเลยนะครับก็คือแบบมันจะมีการลบโล่ที่มีการเสริมขึ้นมาใช่ไหมปล่อยสกิลปุ๊บสมมุติว่าเขามีโล่อยู่เนี่ยมันจะทำการลบโล่ออกไปเลยพวกตัวชิงหลงอะไรแบบนี้เนี่ยมันก็จะโล่หายไปเลยนั่นเองนะครับและอีกอย่างหนึ่งก็คือเมื่อในระยะเวลา9วิชิงหลงมันจะทำการเพิ่มโล่ขึ้นมาเนี่ยมันก็จะไม่สามารถทำได้ทีนี้พอไปเจอกันสำหรับคนที่มีจริงมีอาวุธลับเล่นชิงหลงบวกจริงเนี่ยสำหรับคนที่ไม่มีเนี่ยเวลาเจอกันน่ะคุณผู้ชมเตรียมตัวได้เลยนะครับถ้าใครไม่มีอาวุธลับตัวนี้เนี่ยเสียเปรียบแบบสุดๆเลยมันจะต้องแบบมีทั้งคู่อีกฝั่งหนึ่งไม่มีโล่เราก็ไม่มีโล่เหมือนกันเวลาชนกันเนี่ยมันจะได้เท่าเทียมนะครับดังนั้นเนี่ยถือว่าโหดเลยนะสำหรับในสกิลที่2เด้อและก็สกิลต่อมาสกิลอันที่3นะครับเมื่อเราปลดดาวลุงขั้นที่3ได้แล้วเนี่ยระหว่างการต่อสู้นะครับจะเพิ่มโอกาสคริติคอลเนี่ย400หน่วยนะครับให้กับตัวเองความเสียหายเพิ่มเติมนะครับจากสกิลติดตัวของมันเนี่ยจะมีการเพิกเฉยป้องกันนะครับทางกายภาพเพิ่มเติม 15%ต่อเป้าหมายเนี่ย
ที่ไม่มีบัฟนะครับซึ่งมันจะไปคอมโบกับสกิลที่1ความเสียหายนี้จะสามารถเกินขีดจำกัดของการสะสมเอฟเฟกต์ป้องกันได้ซึ่งตัวจริงของเรานะตอนนี้เนี่ยเจาะเกาะมันเกิน 40% ไปแล้วนะครับแต่ว่าเมื่อเราใส่อาวุธลับตัวนี้เนี่ยไอการเพิกเฉยจากการเจาะเกาะ 15% ทางกายภาพอ่ะมันจะสามารถใช้งานได้โดยที่มันจะสามารถทะลุขีดจำกัด 40% ได้นั่นเองนั่นหมายความว่ามันเป็นสกิลที่โหดแบบชัดเจนเลยนะครับสำหรับสกิลที่3เพิ่มคริ400เดี๋ยวเราจะได้โอกาสเนี่ยที่จะทำการปรับเปลี่ยนของออกไปเนี่ยก็คือว่าเราจะถอดคริออกทั้งหมดแล้วนั่นเองนะคุณผู้ชมแล้วก็ไม่ต้องรีหาคริแล้วอ่ะยังไงนะครับมันก็เกินแน่ๆสำหรับในส่วนของ 1,500 แต้มนั่นเองเนาะดังนั้นนะครับเมื่ออาวุธเทพเข้ามาเดี๋ยวเราไปใส่โจมตีให้หมดเลยหรือจะไปใส่เป็นพวกเร่งความเร็วดาเมจคริอะไรเนี่ยก็สามารถใส่ได้นั่นเองนะครับและการเจาะเกาะทางกายภาพนะตอนนี้เนี่ยตัวของเราเนี่ยมีจากอาวุธเนี่ยอยู่ที่ 12% ใช่ไหมแล้วก็จากตัวของมันเองเนี่ยที่เราทำการอัพดาวให้จนเป็นดาวลุงได้แล้วเจาะเกาะจะเพิ่มถึง 30% นะครับก็เป็น 40% นะครับเอาไปบวกกับ 15% เนี่ยก็จะมีเจาะเกาะรวมอยู่ที่ 55% นั่นเองนะครับหมายความว่าเจาะเกาะกาลเนระนาดแน่นอนเนาะตอนนี้เนี่ยตัวมันก็เก่งอยู่แล้วพอเห็นเจ้าตัวอาวุธลับมันเนี่ยก็มั่นใจได้เลยว่าสกิลมันเก่งขึ้นจริงๆนะครับคือแบบโดดเด่นเลยสกิลแรกคอมโบกับสกิลที่2ที่3ได้นะก็คือว่ามีการลบล้างบัฟเนี่ยออกจากเป้าหมายนะครับแล้วก็มีการสตันด้วยแต่ว่าในตัวนั้นๆต้องไม่มีสถานะบัฟนะครับที่ให้เราเนี่ยลบล้างได้มันก็จะเปลี่ยนเป็นการสตันแทนส่วนสกิลที่2เนี่ยก็จะเป็นการ awake สกิลอัลติเมทของตัวจริงนะครับให้มีการปล่อยแล้วครอบคลุมรอบทิศนะครับถึงแม้ว่าศัตรูจะไม่ได้อยู่ในอาณาเขตเนี่ยก็จะโดนลบบัฟลบโล่ออกไปนะครับแล้วก็จะมีการห้ามให้เขาเนี่ยทำการเสกโล่ในช่วงระยะเวลา9วินั่นเองเนาะเก่งนะครับเก่งมากเลยถ้าไปชนกับทีมหนึ่งนะคุณผู้ชมส่วนสกิลสุดท้ายนะครับก็จะเป็นการเพิ่มอัตราคริเนี่ยอยู่ที่ 400 หน่วยนะครับและก็จะมีการนะครับเพิกเฉยต่อการป้องกันทางกายภาพเนี่ย 15% ด้วยนะครับก็คือว่าไอตอนที่ดาบลงหัวนี่แหละที่มันจะมีเจาะเกาะแบบเยอะในช่วงนั้นๆนะครับดังนั้นเนี่ยเป็นอะไรที่โหดมากนะแถมบัฟเนี่ยมันกำหนดมาให้ไม่ซ้ำนะครับกับตัวของการจำกัดที่มันมีการเจาะเกาะแค่ 40% มันให้ไม่ซ้ำกันนั่นหมายความว่าทบกันเนี่ยได้สำหรับการเจาะเกาะอยู่ที่ 55% นะครับก็ถือว่าเก่งขึ้นมากๆเลยเนาะอันนี้แหละนะครับก็คืออาวุธที่คุณผู้ชมหลายๆคนบอกว่าถ้ามันมีอาวุธลับมาแล้วเนี่ยตัวจริงนั้นมันจะเก่งนะครับคือเอาจริงๆนะตอนนี้ไม่มีอาวุธลับอะตัวมันก็เก่งอยู่แล้วนะครับแล้วถ้าดูในส่วนของอาวุธลับเนี่ยตัวจริงมันก็จะแสดงประสิทธิภาพเนี่ยได้มากกว่าเดิมขึ้นเยอะนะครับสำหรับการใส่อาวุธเฉพาะตัวของมันนั่นเองนะคุณผู้ชมก็สำหรับคลิปนี้คงไม่มีอะไรมากนะครับไปเห็นคอมเมนต์มาพอดีว่าเฮ้ยพี่สปอยพวกอาวุธลับมาให้หน่อยนะครับก็เลยแบบว่ะเรายังไม่ได้สปอยให้ดูเลยเผื่อว่าเราจะได้เป็นแนวทางในการเก็บเพชรเอาไว้รอได้ถ้าอาวุธเทพมันไม่เก่งไม่อยากได้เนี่ยก็ไม่ต้องเก็บก็ได้นะอาจจะไปสุ่มตัวละครอะไรเล่นแบบนี้ทีนี้เราได้รู้แล้วไงว่าอาวุธเนี่ยมันจะเป็นสกิลประมาณนี้อยากสุ่มหรือเปล่าสุ่มก็เก็บเพชรไว้ก็แค่นั้นนั่นเองเนาะก็สำหรับคลิปนี้นะครับคงไม่มีอะไรไปมากกว่านี้แล้วก็คงจะต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วสวัสดีครับ